สวัสดีครับวันนี้พบกับโอ้โหทอยอีกแล้วนะครับผมวันนี้จะมารีวิวตัวนี้กันครับเป็นบาคุโกนะฮะกับงานบันเพโซฟิกเกอร์โคลอสเซียมไมฮิโร่อะคาเดเมียนั่นเองผมเรียกกันสั้นๆว่า BFC นะฮะนี่ก็คือเป็นตัวที่อะไรผมจำไม่ได้แต่วันนี้เป็นบาคุโกนั่นเองหน้ากล่องเป็นแบบนี้ด้านข้างด้านหลังอีกด้านหนึ่งด้านบนแล้วก็ด้านล่างนะครับโอเคเราจะมาแกะดูข้างในกันในกล่องก็จะเป็นลักษณะแบบนี้อันนี้ก็จะมาเป็นถุงเดียวนะฮะอันนี้แยกออกเป็น5ช่องนะฮะมีหัวมีช่วงบนช่วงล่างเสาแล้วก็ฐานนะฮะนี่แบบนี้โอเคเราจะมาแกะดูกันนี่นะฮะตัวเดี๋ยวนะนี่นะครับตัวหัวนะฮะมันจะเป็นลักษณะเหมือนด้านหลังเนี่ยหักไปจริงๆมันไม่ได้หักนะฮะมันจะมีเหลือแบบเป็นส่วนที่หักครึ่งหนึ่งอีกฝั่งหนึ่งจะหายไปนี่ตัวหน้ากากก็จะหายไปครึ่งหนึ่งนี่อย่างเท่อะทีนี้คือเหมือนตัวเป็นภาพพวกหัวนะฮะไอตรงหูเนี่ยก็จะมีข้างเดียวอีกข้างหนึ่งจะหลุดมาส่วนช่วงตัวนะฮะจะมีพันบับเบิ้ลมาด้วยตัวนี้นะฮะก็จะเป็นลักษณะเดิมคือเป็นเหมือนลูกระเบิดตัวเสื้อนี่นะฮะของเขาจะมีรอยขาดมีรอยขาดมีรอยดาเมจที่ตัวเป็นการลงสีนะฮะนิดหน่อยอันนี้ในมือนี่ฮะมีรายละเอียดพอประมาณเลยลงสีมือได้ไล่สีด้วยนะฮะที่ปลายมือเนี่ยส่วนอื่นก็เป็นการลงสีปกตินะครับส่วนช่วงล่างนะฮะรายละเอียดถือว่าโอเคเลยนี่นะฮะก็เป็นสีดำสนิทนะฮะไม่ได้มีไล่เฉดสีแต่จะมีอุปกรณ์ส่วนต่างๆของเขาเพิ่มขึ้นมานี่ตัวนี้จะเป็นแบบเสานะฮะนี่แล้วก็ฐานก็จะเป็นเหมือนเดิมฮะเขียนว่า Academy อยู่ด้านในเป็นใสเดี๋ยวลองประกอบตัวกันพอประกอบแล้วนะฮะก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นี่ผมถือว่าโอเคนะงานตัวนี้ของบาคุโกปั้นได้ออกมาได้โอเคนี่ถ้าไปยืนคู่กับเดกุที่เป็นท่าวิ่งเนี่ยโคตรเท่เลยนะเสียดายตัวของโชโตะจะไม่ค่อยโอเคฮะถ้ามันไม่ได้เป็นชุดธรรมดามันไม่ได้เป็นชุดดาเมจแบบนี้ใส่เสาเข้าไปก่อนอันนี้ก็จะยืนอยู่ลักษณะประมาณนี้นี่มือจะออกมาบังแบบเป็นท่าที่เล็งจากตาไปพอดีเลยความสูงนะฮะตัวนี้มันจะอยู่ประมาณเอาแค่ถึงหัวนี้แล้วกันอยู่ที่21เซนนะฮะนี่21เซนถ้ารวมนี้เข้าไปก็ประมาณ22แต่เราถึงตรงนี้นี่21ก็เป็นความสูงที่ค่อนข้างโอเคในท่ากระโดดของเขานะฮะกับงานบันเพโซฟิกเกอร์โคลอสเซียมของ My Hero Academia นั่นเองกับบาคุโกตัวนี้ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้โอ้โหทอยของเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ